การของคลื่นวิทยุ 104.10 สืบเนื่องจากวันที่ 2 ตุลาคม 2555 คลื่นวิทยุ 104.10 ได้หยุดการออกอากาศชั่วคราว เนื่องจากมีความขัดแย้งในด้านอุดมการณ์ในการทำงานและวิธีการดำเนินรายการ อีกทั้งในปัญหาสถานที่ตั้งและขณะนี้สถานที่ 104.10 ของเราได้ย้ายสถานที่ตั้งและอยู่ในขั้นตอนการปรับแต่งสถานที่และจะออกอากาศได้ในเร็วๆนี้แต่มีกลุ่มบุคคลที่แยกตัวออกไปตั้งคลื่นใหม่แต่กลับนำคลื่นวิทยุ 104.10 ไปออกอากาศในทางที่ไม่เหมาะสมทางคณะกรรมการบริหารและคณะกรรมการการทำการรวมถึงพี่น้องประชาชนจึงขอแจ้งให้กลุ่มบุคคลเหล่านี้ยุติการกระทำดังกล่าวเพราะจะเป็นการทำลายความสามัคคีของพี่น้องเสื้อแดงและยังเป็นการขาดจรรยาบรรณและมารยาทอย่างร้ายแรงของนักวิทยุชุมชนประชาธิปไตยถ้าคิดว่าประโยชน์สูงสุดของนักวิทยุประชาธิปไตยคือประชาชนบุคคลเหล่านี้ควรพิจารณายุติการกระทำโดยเร็วเพื่อความสามัคคีของพี่น้องประชาชนแถลงการโดยคณะกรรมการ Mass Unity 104.10 เสริมมีเสริมไหมคะจะไปร่มเดี๋ยวเมื่อกี้ก็ว่าเอาไหนดีนะเมื่อกี้ขับไปนี่ข้างบน1 2ครับแถลงการของคลื่นวิทยุ 104.10 หรือ Mass Unity 104.10 เนื่องจากวันที่ 2 ตุลาคม 2555 คลื่นวิทยุ 104.10 ได้หยุดการออกอากาศชั่วคราวเนื่องจากมีความขัดแย้งในด้านอุดมการณ์ในการทำงานและวิธีการดำเนินรายการอีกทั้งในปัญหาของสถานที่ตั้งและขณะนี้สถานีวิทยุ 104.10 ของเราได้ย้ายสถานที่ตั้งและอยู่ในขั้นตอนของการปรับแต่งสถานที่และจะออกอากาศได้ในเร็วๆนี้แต่มีกลุ่มคนที่แยกตัวออกไปตั้งคลื่นใหม่แต่กลับนำคลื่นวิทยุ 104.10 ไปออกอากาศในทางที่ไม่เหมาะสมทางคณะกรรมการบริหารและคณะกรรมการทำการรวมถึงพี่น้องประชาชนจึงขอแจ้งให้กลุ่มบุคคลเหล่านี้ยุติการกระทำดังกล่าวเสียเพราะจะเป็นการทำลายความสามัคคีของพี่น้องเสื้อแดงและยังเป็นการขาดจรรยาบรรณและมารยาทอย่างร้ายแรงของนักวิทยุชุมชนประชาธิปไตยแต่ท่านคิดว่าประโยชน์สูงสุดของนักวิทยุประชาธิปไตยคือประชาชนบุคคลเหล่านี้ควรพิจารณายุติการกระทำโดยเร็วเพื่อความสามัคคีของพี่น้องประชาชนแถลงการโดยคณะกรรมการ Mass Unity 104.10